สวัสดีค่ะพบกับฝนอีกแล้วนะคะในรายการ How to ในช่องภูกันสลิงวันนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆมาพับล่มกันนะคะฝนจะใช้กระดาษแบบนี้นะคะ3แผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมันก็จะพับเป็นแบบนี้นะคะรูปสามเหลี่ยมทั้งสองด้านเลยค่ะได้รอยแบบนี้นะคะก็จะพับมาแบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะก็จะพับลงมาแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะก็แบะออกค่ะได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะตัดส่วนนี้ออกค่ะตัดออกไปเลยเราก็จะได้แบบนี้นะคะก็เช่นกันค่ะพับกับเหมือนกับอันแรกเมื่อกี้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็
จะมาตัด